ก็มีเสียงก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กฟีลเหมือนคล้ายๆคนพิมพ์ดีดแข่งกับเราหรือใช้คีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์แข่งกับเราแต่ก็เป็นเสียงที่ค่อนข้างห่างๆเราก็คิดว่ามันอาจจะไม่มีอะไรมั้งนะคะเราทำงานไปอีกระยะหนึ่งขณะนั้นนะมันก็จะมีพาร์ติชันนะคะในที่ออฟฟิศแห่งนั้นมีเสียงตกลงมาดังตุ้มตอนนั้นขนก็ลุกสู้ไปทั้งตัวละซึ่งมันไม่มีใครอยู่แล้วเนาะในที่แห่งนั้นเพราะทุกคนกลับกันหมดแล้วได้ยินเสียงพยาร้องไห้เลยแหละเพราะว่าลูกเนี่ยมีเลือดไหลออกมาจากตาแล้วถัดมาไม่กี่วันลูกผมคนเดิมครับมีคนเดียวหกล้มแขนหักแล้วพอเขารับรู้เรื่องทั้งหมดปุ๊บเขาก็บอกว่าโดยเซนส์ของท่านเนี่ยว่ามันไม่ใช่เรื่องปกตินะแล้วก็ถามถึงที่บ้านว่ามันมีสถานที่มีอะไรยังไงไหมอะไรหรือเปล่าครับแล้วก็ให้คำแนะนำเบื้องต้นมาเพื่อความสบายใจให้กลับมาทำก็พัญญาผมก็กลับมาจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วก็รอฟังผลทีนี้ผมกับพัญญาก็ตัดสินใจเลยเอางี้ดีกว่าไปหาหลวงพี่รูปเดิมเลยแล้วพอไปถึงคราวนี้ก็ยิ่งแบบคือตอนแรกผมก็ลังเลนะครับเพราะตอนแรกผมรู้จักท่านแต่พอต่อมาผมว่าท่านเป็นหลานของอาจารย์ผมเองที่มาจากต่างจังหวัดท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดป่าเนี่ยท่านก็โดยสรุปเลยท่านก็บอกว่าเป็นความเชื่อนะครับวันนี้ต้องย้ำโดยความเชื่อส่วนบุคคลว่าท่านเห็นรูปต้นไม้ซึ่งท่านก็ยังอุทานโอ๊ยต้นแค่นี้เองเหรอเพราะตะลิงปิงที่ผมโค่นไปประมาณขวด 1.5 ลิตรเองครับไม่ใหญ่มากแต่ก็ไม่เล็กต่อตะลิงปิงก็ท่านบอกว่าดูจากบริเวณโดยรอบแล้วมันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นเดียวก็น่าจะใช่แต่ว่าเดี๋ยวท่านขอเวลานิดนึงแล้วท่านก็ให้คำแนะนำเบื้องต้นว่าสมมุติเฉยๆนะครับว่ามันมีพลังงานบางอย่างอย่างเงี้ยมันมีหลายโซลูชันที่เราจะเลือกออกแล้วท่านเป็นสมณะเป็นพระด้วยท่านบอกว่าให้ทำบางอย่างถ้าปกติมันก็อาจจะตัดง่ายๆแต่นี่เป็นพระไงก็ถ้าอยู่ด้วยกันได้แบบปณีประนอมวินเขาจะให้คุยกับเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ช่วงนั้นก็ต้องยอมรับผมก็โมโหเหมือนกันเพราะว่าคือคนทั่วไปอาจจะกลัวเนาะแต่เรารู้สึกว่าเราไปโค่นเขาเนี่ยเหมือนกับพังบ้านเขาสมมตินะครับถ้ามีจริงเราก็รับได้ไม่เป็นไรหักขาเราแต่ลูกเราไม่เกี่ยวตอนนั้นผมว่าจะเอาเหรียญคุดไปตอกแล้วคือหลวงพี่บอกว่าถ้าตอกนี่คือเขาต้องไปแน่เลยนะแต่รอนะคะเหมือนสะกดวิญญาณหรือเปล่าไม่ครับถ้าความเชื่อคนสมัยโบราณเหรียญคุดคือความเชื่อเหรียญคุดเนี่ยเป็นตาแผ่นดินเวลาต้นไม้มีปัญหาอย่างเงี้ยเวลาทำทางถนนหลวงเงี้ยมีปัญหาเขาก็จะจัดการด้วยเหรียญคุดตอกเข้าไปครับก็ไม่เป็นไรรอก่อนเพราะเราก็คิดแล้วว่าแบบเขาอาจจะเหมือนคนน่ะต่อให้เป็นคนนี้ก็ทำผิดได้เวลาโมโหพานอะไรอย่างเงี้ยก็รอดูก่อนทีนี้ก็ระหว่างรอดูเนี่ยคือหลวงพี่ให้รอประมาณ7 วันแล้วมีผ่านมาสักระยะหนึ่งพัญญาผมก็โทรไปคุยกับท่านก็บอกโอเคท่านดูอะไรบางอย่างให้ละเดี๋ยวเตรียมเลื่อยไว้เลยคือเลื่อยได้คือคงอยู่ได้ไม่เวิร์กอะไรประมาณนี้นะครับเตรียมเลื่อยเตรียมตะปู3เหมือนตะปูหนัก3 นิ้วแล้วก็พวกของทำพิธีพวกกรวดข้าวสารนะครับเตรียมมาเลยแล้วก็ถึงวันก็เพื่อนบ้านช่วยไปนิมนต์ท่านมาแล้วท่านก็ช่วยแต่จังหวะเลื่อยเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านเป็นคนเลื่อยให้แต่ท่านจะจับต้นไม้ไว้แล้วก็ท่านก็ห้ามผมแต่พี่เขาเลื่อยไม่ไหวอยู่แล้วเพราะขาหักใช่แต่ด้วยเหตุผลอื่นทางความเชื่อเขาไม่ให้เราทำนะครับท่านก็ทำพิธีอะไรให้เสร็จสับก็เรียกว่าทำให้สบายใจประมาณนั้นแล้วก็ทั้งท่านแล้วก็พวกครูบาอาจารย์ผมแล้วก็เพื่อนๆท่านนี้ก็มีของล้างเครื่องรางของค้างอะไรอย่างเงี้ยวัตถุมงคลมาให้ที่บ้านนะพอรู้ว่าเกิดเหตุครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่มีเหตุการณ์อะไรที่พี่โอจะต้องไปเชิญท่านมาอีกครั้งใช่ไหมคะยังไม่มีแต่ท่านจะมาครับมาเหมือนกับว่าออกพรรษาแล้วท่านบอกเดี๋ยวท่านจะเอาวัตถุมงคลบางอย่างมาให้บูชาอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นน่ากลัวมากอันนี้ก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้ครับเป็นความเชื่อใช่ค่ะก็
แต่ว่าทำเพื่อความสบายใจพี่โอรู้ป่ะไก่ก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับพวกเรื่องต้นไม้นี่เหมือนกันได้ยินมานิดก็คือว่าอย่างนี้คือมันมีช่วงหนึ่งที่ไก่จะไปรังวัดที่ดินแล้วทีเนี้ยไอ้ที่ดินที่มันเป็นของพ่อใช่ไหมแล้วที่ตรงนั้นมันเป็นคล้ายๆกึ่งนครปฐมแต่ว่ามันเหมือนป่าเพราะว่าถนนมันก็ยังเป็นถนนลูกรังอยู่ก็คือเป็นถนนแบบกึ่งดินยังไม่เจริญไม่มีไฟไม่มีน้ำแล้วก็ต้นไม้ก็จะขึ้นรกมากต้นใหญ่อะไรเยอะไปหมดเลยเพราะมันเป็นที่เก่าทีนี้พอเวลาเรารังวัดเนี่ยเวลาก่อนช่างจะมาเขาก็จะให้เราทำการเคลียร์รอบๆเพื่อที่เขาจะได้ส่องแนวระยะไก่ก็ไปจ้างช่างแถวๆนั้นมาก็คือเป็นชาวบ้านนั่นแหละทีนี้ตอนแรกเขาก็พยายามไปตัดต้นไม้ต่างๆเพื่อเคลียร์แต่มันจะมีอยู่ต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งที่เขาบอกว่าตัดยังไงผมก็ตัดไม่ได้ก็คือเวลาตัดปุ๊บเครื่องยนต์เขาเรียกว่าเครื่องมือดีกว่าเครื่องมือที่เป็นเลื่อยไฟฟ้ามันจะหยุดเลยก็คือตัดนิดเดียวหยุดตัดนิดเดียวหยุดทีนี้เขาบอกเฮ้ยไม่ได้ละว่าสงสัยต้องเตรียมเครื่องเส้นไหว้อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อของคนโบราณแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นเนาะเขาก็ไปเตรียมพวกน้ำแดงอะไรพื้นฐานแต่ไกก็ไม่ได้ดูหรอกว่ามีอะไรบ้างสักพักประมาณชั่วโมงหนึ่งผ่านไปเขาบอกโอเคครับพี่เรียบร้อยละก็คือเวลาที่จะทำอะไรไอ้พวกเกี่ยวกับพวกต้นไม้ใหญ่ๆเงี้ยค่ะถ้าเป็นคนสมัยโบราณถ้าเราจะโค่นหรืออะไรเนี่ยเขาจะต้องทำการขออนุญาตก่อนอันนี้ก็คือความเชื่อซึ่งก็ประสบมาด้วยประสบการณ์ตรงเหมือนกันจากที่ฟังที่คุณไก่เล่าแล้วก็ทางคุณโอเล่าเมื่อสักครู่นะคะก็คือต้นไม้ค่ะไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กหรือว่าต้นใหญ่เหมือนเราก็จะต้องขออนุญาตเนาะต้องเรียกว่าทำเพื่อความสบายใจนะคะอย่างที่คุณไก่บอกนะคะค่ะแล้วก็ก่อนจากกันวันนี้ค่ะไก่มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องของไก่เองเนาะเป็นเรื่องของแม่ที่ประสบมาแล้วแม่เขามาเล่าให้ไก่ฟังอีกทีก็คือเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับแม่ของไก่เองซึ่งตอนนั้นแม่อายุประมาณ14-15ก็คือประมาณวัยรุ่นนะคะแล้วก็สมัยก่อนแม่เขาก็จะเดินไปเก็บผักกับคุณยายซึ่งแม่กับคุณยายก็คือจะเป็นคนต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นตอนเช้าเนี่ยประมาณ 8-9 โมงเนี่ยอากาศมันก็ยังแบบดูครึ้มๆอยู่เพราะว่าป่าไม้สมัยก่อนก็ยังเยอะอยู่นะคะแล้วก็วันนั้นเนี่ยแม่เขาก็เดินไปกับคุณยาย2 คนโดยปกติแล้วค่ะแม่เขาก็จะเดินตามหลังคุณยายไปเนาะแล้วก็จะคอยถามว่าแม่จะเก็บผักนี้ดีไหมเอาผักนี้ไปทำอะไรยายเขาก็จะตอบเป็นประโยคตามปกติเนาะแต่สักพักเนี่ยเหมือนกับว่ายายเขาจะเริ่มตอบว่าคือจะไม่ตอบเป็นประโยคละแล้วก็ไม่หันมาเวลาตอบแม่เขาก็ไม่ได้เอะใจอะไรเขาก็เดินตามยายไปเรื่อยๆสักพักเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถามแล้วเหมือนกับตอบอยู่ที่คำเดิมคือไม่ได้ตอบอะไรเป็นประโยคเลยเขาก็เริ่มรู้สึกว่าแปลกๆละแล้วเหมือนกับจิตตอนนั้นเขาเริ่มตกแล้วเขาก็เริ่มที่จะแบบสติหลุดเขาก็มองไม่เห็นแม่ตัวเองแล้วตอนนั้นรู้สึกแม่ไปไหนคือตอนแรกเหมือนความรู้สึกฟีลลิ่งว่าเราเดินตามแม่แล้วแม่ตอบตลอดแล้วพอเราเริ่มจิตตกตอนนั้นมองหาแม่ไม่เจอละแล้วตอนนั้นความกลัวของแม่ก็คือปีนขึ้นมาอยู่บนต้นไม้ที่ใกล้ที่สุดซึ่งเป็นต้นไม้ที่สูงมากแต่ตอนนั้นแม่ไม่รู้ตัวแม่รู้ตัวอีกทีก็คือตอนที่ยายเขาเดินมาตามคือยายเขาบอกว่าเหมือนได้ยินเสียงเด็กที่ไหนไม่รู้ตะโกนอยู่ไกลๆเขายังบอกเลยเด็กอะไรมาตะโกนแต่เช้าคือมันตอนนั้นตัวจริงของยายเนาะเขาเดินไปไกลมากละไม่ได้เดินในเส้นทางเดียวกันเขาบอกได้ยินเสียงแว่วๆแล้วเขาก็เลยแบบหันไปดูส่วนฟีลลิ่งของยายในตอนนั้นก็คือเหมือนลูกเดินตามอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีการสนทนากันแบบเนี้ยแล้วลูกก็จะตอบแบบเนี้ยคือไม่ได้ตอบเป็นประโยคทีนี้ยายเขาเลยแบบลูกฉันไม่อยู่แล้วนี่เขาก็เลยรีบเหมือนพยายามกลับไปเส้นทางเดิมที่เดินมาด้วยกันว่าลูกอยู่ไหนแล้วก็หรือว่าเสียงเด็กคนนั้นเสียงลูกฉันเขาเลยเดินกลับไปจนไปเจอแม่ที่ตอนนั้นกำลังปีนอยู่บนยอดต้นไม้เลยแต่ไก่จำไม่ได้ว่าต้นอะไรคือมันสูงมากแล้วแม่เขาเลยขออภัยนะคะคือคุณยายเขาเลยถามว่าขึ้นไปได้ยังไงมันสูงขนาดนั้นแต่ตอนนั้นลูกสาวคือแม่เราสติหลุดไปละแกก็ร้องไห้อยู่บนต้นไม้นั่นแหละแบบไม่กล้าลงเพราะมันสูงมากแต่
แต่สุดท้ายยายเขาก็เลยค่อยๆพูดแล้วก็เหมือนคืนสติค่อยๆลงมาก้าวๆลงมาจนแม่ลงมาถึงพื้นแล้วก็พากันกลับบ้านปรากฏว่าตั้งแต่กลับบ้าน3 วันคือนอนไม่ฟื้นเลยก็คือนอนซมอยู่ที่บ้านเหมือนป่วยแล้วก็ไม่สามารถทานอะไรได้ทีนี้คุณยายเขาก็เลยทุกเช้าเนาะตามปกติเขาก็ต้องไปที่ตลาดแล้วก็ไปเดินออกไปที่อำเภอแล้วเขาก็จะไปเจอคนหรือชาวบ้านเนี่ยแล้วจะมีชาวบ้านอยู่คนหนึ่งที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีความเชื่อนะคะก็คือถ้ายิ่งเป็นต่างจังหวัดเขาจะมีหมอผีทีนี้หมอผีเขาก็ทักว่าเอ๊ะทำไมลูกสาวไม่มาด้วยปกติคือแม่เขาจะไปตลาดกับยายทุกวันตอนเช้าปรากฏว่ายายเขาก็บอกว่าอ๋อวันนั้นน่ะพาลูกสาวไปเก็บผักแล้วก็เดินผ่านโรงเรียนแห่งหนึ่งแต่คนแถวนั้นเขาจะรู้กันว่าคือโรงเรียนอะไรซึ่งก็คือโรงเรียนตรงนั้นนะคะเป็นโรงเรียนร้างประวัติของโรงเรียนตรงนั้นน่ะก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่หน้าตาอาจจะไม่เป็นที่นิยมของคนในหมู่บ้านแล้วกันแล้วเขาก็อกหักเรื่องความรักกับผู้หญิงแล้วเขาก็ไปพูดง่ายๆว่าผูกคอแล้วก็เสียชีวิตที่โรงเรียนนั้นทีนี้หมอผีเขาก็เลยทักว่าเนี่ยเขาอยากเอาไปอยู่ด้วยเขาอยากเอาผู้หญิงไปอยู่ด้วยอยากเอาลูกสาวไปอยู่ด้วยทีนี้เขาเลยขออนุญาตไปที่บ้านขอไปช่วยดูหลานนิดนึงนะว่ามันอาการหนักขนาดไหนปรากฏไปถึงก็ไปเปิดใช้มือเนาะใช้นิ้วกับมือก็คือเปิดดูลูกตาว่าตอนนี้ตาเป็นยังไงบอกโอ้ตาเป็นน้ำข้าวเลยคือแบบอาการแย่มากละทีนี้พอเห็นอย่างนั้นเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยใช้วิธีนี้แล้วกันถ้าเกิดเขาอยากได้ผู้หญิงไปอยู่ด้วยเนี่ยก็ไปฉีกผ้าถุงของแม่แล้วก็เอามาพันเป็นตุ๊กตาให้เป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วก็พันคู่กันแล้วให้เหมือนว่าทำพิธีเหมือนแต่งงานกันเหมือนยกผ้าถุงเนี่ยให้เป็นภรรยาของคนนั้นที่โรงเรียนค่ะแล้วทีเนี้ยพอหลังจากทำพิธีเสร็จเนาะเขาบอกว่าตอนเย็นน่ะแม่บอกว่าลุกขึ้นมากินข้าวได้เลยแล้วกินข้าวแบบเยอะมากเหมือนเป็นกะละมังก็คือกลับมาเป็นสภาพปกติเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันนี้ก็คือเป็นเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นที่แม่เล่าให้ฟังแล้วแกก็จะเล่าบ่อยมากเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเรื่องที่ฝังอยู่ในใจของเขาค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณคุณแจงแล้วก็พี่โอมากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมถ่ายทอดเรื่องลึกลับนะคะกับ AS Academy ค่ะพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะช่วงของดีไก่บอกต่อสำหรับองค์กรไหนนะคะที่อยากได้ระบบห้องสมุดออนไลน์ที่มีหนังสือให้เลือกมากมายไก่ขอแนะนำ AS Ready จาก AS Academy เราพร้อมให้บริการกับองค์กรหรือหน่วยงานภายนอกที่สนใจอีกด้วยนะคะหากสนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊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 งให้ไก่ด้วยนะคะ EP ถัดไปจะเป็นหนังสือเล่มไหนติดตามได้ในชวนกันเล่าเรื่องโปรด